Hello everyone, welcome to my channel. I hope you guys are having a great day. วันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงคำศัพท์คำหนึ่งในภาษาอังกฤษค่ะที่จะมีความหมายว่าเหม่อลอยหรือว่าใจลอยค่ะแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงคำศัพท์นะคะแอนก็อยากจะฝากเพื่อนๆ เนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Anne's channel ด้วยนะคะทีนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงคำว่าเหม่อลอยหรือว่าใจลอยในภาษาอังกฤษนะคะเราเนี่ยก็จะใช้คำว่า zone out ก็จะแปลว่าเหม่อลอยหรือว่าใจลอยนั่นเองค่ะซึ่งความหมายของคำนี้นะคะ zone out ก็จะหมายความว่าเราเนี่ยเหมือนกับว่าไม่สนใจหรือว่าไม่รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นรอบข้างของเรานั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นด้วยความสบายใจหรือว่าความเบื่อนั่นเองค่ะและคำนี้นะคะยังจะใช้ได้ในเหมือนในสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าเราเผลอหลับไปหรือว่าเหมือนแบบเสียสติไปหรืออาจจะหมายความว่าเวลาที่เราเนี่ย lose focus ก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้ตั้งใจหรือว่าใจจดใจจ่อต่ออะไรอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะทีนี้นะคะเราก็มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะตัวอย่างแรกนะคะอย่างเช่นว่าในสถานการณ์ที่แอนเนี่ยอยากจะพูดว่าฉันเนี่ยเผลอหลับหรือว่างีบไปหน้าทีวีใช่ไหมคะแอนก็อาจจะพูดว่า I zoned out in front of TV last night ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยงีบหลับไปหรือว่าเผลอหลับไปหน้าทีวีเมื่อคืนนี้นั่นเองค่ะตัวอย่างต่อไปนะคะอย่างเช่นว่ามีใครเนี่ยมาเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังใช่ไหมคะและมีช่วงนึงที่เราเหมือนกับว่าเหม่อไปหรือว่าใจลอยอะไรเงี้ยแล้วเราอยากจะพูดว่าเอ้ยขอโทษนะฉันเนี่ยแบบใจลอยไปชั่วขณะหนึ่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแอนก็อาจจะพูดว่า I'm sorry, I just zoned out for a moment. ก็จะหมายความว่าขอโทษด้วยนะฉันแบบใจลอยไปชั่วขณะหนึ่งอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะสรุปง่ายๆนะคะคำว่า zone out คำนี้นะคะก็จะหมายถึงการเหม่อลอยหรือว่าใจลอยเหมือนกับว่าเราเนี่ยไม่สนใจหรือว่าไม่รับรู้สิ่งรอบๆข้างตัวของเรานั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นเหมือนการที่เราเนี่ยสบายใจเหมือนเหม่อลอยแบบสบายใจหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าเหม่อลอยใจลอยเหมือนแบบว่าเราเบื่ออะไรสักอย่างประมาณนั้นนั่นเองค่ะยังไงแล้วเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมนำคำนี้ไปใช้กันนะคะถ้าเกิดว่าใครนี่อยากจะไปดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้เข้าใจการใช้คำนี้มากขึ้นเนี่ยก็เข้าไปอ่านได้ใน Anne's Channel Blog นะคะเดี๋ยว Anne จะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะสุดท้ายเนี่ย Anne ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Until I see you next time stay safe bye We'll be right back.